คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของดินฟ้าอากาศกันบ้างนะคะอย่างที่ทราบกันว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั้นประกาศเตือนให้ประชาชนรับมือกับพายุแล้วก็ฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องนะคะในหลายพื้นที่เองก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเขื่อนใหญ่ค่ะเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนนั้นมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยล่าสุดนะคะสถานการณ์น้ำใน2เขื่อนเมืองการมีการยืนยันแล้วนะคะว่ายังไม่เข้าขั้นวิกฤตค่ะในช่วงนี้นะคะที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนอำเภอไซโยกอำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขบุรีพบว่ามีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์จำนวนมากในแต่ละวันค่ะแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนสถานการณ์น้ำตลอดแนวลำน้ำแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแม่กลองระดับน้ำยังคงทรงตัวโดยพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวตลิ่งก็ยังคงมีน้ำล้นเข้าท่วมอยู่จนถึงตอนนี้นะคะทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีเผยว่ายังไม่ได้รับรายงานถึงผลกระทบและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการระบายน้ำโดยอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายของทางอำเภอและท้องถิ่นขณะที่ช่วงที่ผ่านมาทางจังหวัดกาญจนบุรีประกาศแจ้งเตือนประชาชนและผู้ประกอบการที่อยู่ริมน้ำตลอด2ฝากฝั่งของลำน้ำมาอย่างต่อเนื่องค่ะด้านนายวัยวิทย์แสงพาณิชย์ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์เปิดเผยว่าล่าสุดมีมติปรับแผนการระบายน้ำในวันนี้ถึงวันที่30กันยายนโดยระบายน้ำเฉลี่ย43ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ยังสามารถรับน้ำได้อีก 1,159 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะมีการติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำในอ่างให้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้ด้านความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนนั้นขอให้ประชาชนมีความมั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่ามีการออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานสากลโดยมีหน่วยงานด้านบำรุงรักษาเขื่อนตรวจสอบเขื่อนเป็นประจำค่ะขณะที่นายประเสริฐอินทัพผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์บอกว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้อยู่ที่ระดับ174เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางเป็นปริมาณน้ำ 15,557 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 87% ค่ะโดยวันนี้มีแผนการระบายน้ำ20ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมฝากถึงประชาชนด้วยนะคะว่ามั่นใจได้เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ยังคงสามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีกโดยไม่เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของตัวเขื่อนรวมถึงความปลอดภัยของประชาชนอีกด้วยค่ะเป็นสถานการณ์น้ำจากกาญจนบุรีเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับแล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ